ศาลยังครับต้องรอคำตอบจากกกต.ก่อนนะครับองค์กรใช่องค์กรนี้อาจจะมีวัตถุประสงค์ที่สามารถเข้ากับหน่วยที่ได้ถึง2, 3, 4, 5 กลุ่มก็ได้ใช่ไหมครับไม่ต่ำกว่า2 ปีมากกว่า1 วัตถุประสงค์ที่เข้ากับอาชีพได้ถึงจะเลือกได้เพียง1 ในใช่องค์กรที่ผ่านการตรวจสอบจากกกต.แล้วเนี่ยนะครับสามารถเลือกกลุ่ม10 กลุ่มตามมาตรา 91 ได้เพียงกลุ่มเดียวใช้คำว่าเพียงกลุ่มเดียวนะครับเพียงกลุ่มเดียวกกต.ตีความว่าเขาจะเลือกกลุ่มไหนก็ได้ทั้งที่วัตถุประสงค์ขององค์กรเขาเช่นสมาคมหรือมูลนิธิไม่มีวัตถุประสงค์ด้านกฎหมายก็สามารถที่จะเลือกกลุ่มกฎหมายได้มันรู้สึกไม่ถูกต้องถ้าอย่างนั้นสภาทนายความก็เลือกไปอยู่กลุ่มเกษตรกรได้สิครับใช่ไหมครับทั้งที่สภาทนายความควรจะต้องอยู่กลุ่มกฎหมายนะครับ